อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะวันนี้พบกับดิฉันอับบารอดบุญมั่นและคุณนุรไอนีรอมาลีพิธีกรร่วมในรายการแนะแนวอาชีพออกอากาศทางคลื่นวิทยุรัฐสภาคลื่นความถี่ FM 87.5 เมกะเฮิรตซ์กับช่วงเวลาสบายๆยามค่ำคืนแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ถึงวันพุธตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะจัดโดยชมรมเยาวชนมุสลิมสู่อนาคตค่ะท่านผู้ฟังคะในวันนี้เราสองคนได้รับหน้าที่พิธีกรรับเชิญในรายการแนะแนวอาชีพซึ่งรายการนี้จะนำท่านผู้ฟังไปพบกับแง่มุมชีวิตของคนที่ทำงานในอาชีพนั้นๆท่านผู้ฟังจะได้รับรู้ถึงเส้นทางเรื่องราวต่างๆประสบการณ์แล้วก็ลักษณะการทำงานรวมถึงอาจจะได้รู้ถึงปัญหาต่างๆที่อาจจะได้พบในการประกอบอาชีพนั้นๆเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าแรงบันดาลใจในการวางแผนสำหรับคนที่กำลังจะเรียนจบหรือว่าคนที่สนใจในอาชีพนี้ค่ะแล้วในวันนี้เราจะมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รู้ถึงอาชีพอะไรคะคุณไอนีในวันนี้เหรอคะเราจะนำเสนออาชีพที่มีความสำคัญมากอาชีพหนึ่งจะว่ากันตรงก็เป็นอาชีพที่ขาดไม่ได้ในสังคมของเราเลยนั่นก็คือนักบัญชีนั่นเองนะคะค่ะอาชีพนักบัญชีนะคะก็อาจจะเป็นอาชีพของความฝันของใครหลายๆคนนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะมาได้เกียรติจากแขกรับเชิญคนนึงนะคะชื่อคุณมุนามีมิตรกิจค่ะค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะค่ะขอให้คุณมุนาช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะว่าจบมาจากที่ไหนคณะอะไรค่ะค่ะก็เรียนจบคณะบริหารธุรกิจนะคะสาขาวิชาบัญชี จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะขณะนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทตรวจสอบบัญชีนะคะสำนักงานเอิร์นแอนด์ยังค่ะค่ะทำไมคุณมุนาถึงเรียกเรียนที่สาขาบัญชีคณะบริหารธุรกิจอะคะอ๋อเหตุผลที่เลือกเรียนใช่ไหมคะก็คือถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ3ปีที่ผ่านมาตอนเวลาที่เลือกเนี่ยค่ะก็ไม่ได้นึกถึงว่าจะต้องเป็นคณะนี้แต่ว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยก็คือเอาคณะทุกคณะมาเรียงกันแล้วก็มาดูว่าอันไหนเนี่ยจะเหมาะสมกับตัวเราที่สุดก็คือมานั่งไล่เรียงทีละคณะเลยค่ะอย่างคณะแพทย์เนี่ยไม่น่าจะเป็นได้เพราะว่าเราเนี่ยกลัวเลือกเราก็จะตัดออกไปแล้วก็ต่อมาคณะเภสัชก็แบบไม่น่าจะเป็นได้นะมันต้องผ่าศพผ่าอะไรด้วยเราคงกลัวอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดไปแล้วก็เหมือนตัดไปเรื่อยๆอะค่ะจนสุดท้ายก็คือมาลงที่คณะบัญชีใช้วิธีการตัดไปเรื่อยๆเป็นวิธีการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราออกไปเรื่อยๆค่ะแล้วคุณอยากทราบว่าคณะบัญชีคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีกับคณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชีอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันยังไงคะก็คือในมหาวิทยาลัยนึงก็อาจจะใช้ชื่อพาณิชยศาสตร์อีกมหาวิทยาลัยใช้คณะบริหารนะคะอ๋อค่ะแตกต่างกันไหมคะจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันค่ะก็คือจะต่างกันก็แค่ว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยเรียกชื่อคณะไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาการเรียนหรือว่าสาขาวิชาข้างในเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็จะเรียกชื่อคณะว่าคณะบริหารธุรกิจแต่ข้างในคณะเนี่ยก็จะมีสาขาวิชาการตลาดการบัญชีการเงินการจัดการซึ่งเหมือนกับมหาวิทยาลัยจุฬาก็จะเรียกชื่อคณะว่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแต่ว่าสาขาข้างในก็คือมีเหมือนกับคณะเกษตรของมหาลัยเกษตรเลยค่ะค่ะแล้วในการเตรียมตัวสอบเข้าคณะนี้ค่ะคุณมุนามีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะการเตรียมตัวสอบเนี่ยก็คือว่าตอนเรียนเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจฟังตั้งใจเรียนค่ะอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือต้องตั้งใจฟังเวลาอาจารย์สอนก็คือพยายามอย่าวอกแวกอะค่ะเหมือนมีสมาธิจดจ่อในการเรียนแล้วก็อาจจะมีการเรียนพิเศษเพิ่มเติมสำหรับวิชาที่เราไม่ถนัดแต่ว่ามันต้องใช้ในการสอบแล้วก็อาจจะไปเรียนเพิ่มเติมค่ะแต่ว่าหลักๆของมูนาเลยเนี่ยเคล็ดลับที่ใช้ก็คือว่าจะฝึกทำข้อสอบเก่าๆอะค่ะเหมือนแบบไปเอาข้อสอบของปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนๆมาดูว่าแบบมันออกแนวไหนออกยังไงแล้วก็เหมือนดูเฉลยวิธีการทำว่าแบบถ้าเป็นอย่างนี้นะเราต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะแบบได้คะแนนเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าการทำข้อสอบนี่คือช่วยในเรื่องของการสอบได้มากเลยใช่การทำข้อสอบเก่าช่วยได้เยอะเลยค่ะแล้วคุณมุนามีแรงบันดาลใจมาจากไหนคะที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกเรียนคณะที่คณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชีค่ะก็อย่างที่บอกค่ะตอนแรกที่ว่าตัดออกก็จะเหลือคณะอยู่กลุ่มนึงเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าในคณะเนี้ยอันไหนเนี่ยน่าจะตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดประกอบกับว่าตอนที่บ้านนะคะมีคุณอาที่เรียนบัญชีเหมือนกันก็เลยใช้
ช้การสอบถามว่าคณะนี้เป็นยังไงเรียนยังไงแล้วก็คือเหมือนได้คำตอบมาว่าคณะนี้ดีนะจะแบบเรียนแล้วเนี่ยหางานทำได้ง่ายมากแล้วผลตอบแทนเนี่ยก็สูงด้วยซึ่งแบบวัตถุประสงค์ในใจเราตอนนั้นเราก็แบบนักเรียนทุกคนเนาะไม่คนต้องแบบอยากจะมีงานทำอยากจะมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบตอนนั้นมันก็แบบใช่เลยมันตรงกับที่เราอยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคคณะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันใช่ถูกต้องเลยแล้วในส่วนของวิชาคะคุณมุนาคิดว่าวิชาอะไรที่แบบมีความจำเป็นสำหรับการที่จะเป็นหรือว่าเรียนบัญชีค่ะค่ะถ้าถามว่าวิชาที่จำเป็นเนี่ยก็น่าจะเป็นวิชาที่ต้องใช้ในการสอบคณะนี้หรือว่ายื่นคะแนนที่จะเข้าคณะนี้ได้นะคะก็น่าจะเป็นวิชาเลขแล้วก็อังกฤษค่ะก็คือแบบแต่ว่าถ้าเอาการเรียนในชีวิตจริงเนี่ยตอนสอบอาจจะใช้วิชาเลขเยอะมากเลยต้องแบบแคลคูลัสติดตั้งสแควร์รูทอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเวลาเข้าไปเรียนบัญชีจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้แค่แบบเบสิกพื้นฐานมากค่ะก็คืออย่างเช่นแบบบวกลบคูณหารหรือว่าตั้งสมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับแบบน้องๆที่แบบไม่เก่งเลขมากอะค่ะแต่ว่าแบบคือเบสิกพื้นฐานได้เนี่ยค่ะก็อย่าเพิ่งท้อใจก็คือยังสามารถที่จะแบบเรียนคณะนี้ได้ค่ะคือเราไม่ต้องเก่งมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันแบบไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นคือแค่เราผ่านข้ามขั้นตอนการที่สอบผ่านเข้าไปได้ค่ะเพราะว่าเหมือนวิชาเลขเนี่ยมันจะเป็นการแค่แบบว่าวัดตรรกะว่าแบบใครจะมีความสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องสามารถเรียนในคณะนี้ได้ใช่เรียนคณะนี้ได้ความสัมพันธ์ต่างๆเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้การสอบมักจะแบบแอบเห็นว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะการศึกษาตอนนี้นะคะในแต่ละปีก็น้องๆก็ต้องติดตามข่าวสารว่าณตอนนั้นเนี่ยมันต้องใช้วิชาอะไรบ้างยังไงแล้วสำหรับคนที่จบบัญชีอะคะสามารถไปทำงานในส่วนไหนได้บ้างคะสาขาวิชานี้นะคะสามารถทำงานได้หลากหลายมากแล้วก็สามารถอยู่ได้ในทุกหน่วยขององค์กรไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือรัฐบาลทุกที่ก็ต้องการจะใช้นักบัญชีกันทั้งนั้นใช่ค่ะก็คือจะสามารถเป็นไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีหรือว่าจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีภายในของบริษัทต่างๆก็ได้หรือว่าจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตของสภาวิชาชีพก็ได้หรือว่าจะเป็นนักวางระบบบัญชีพวกสารสนเทศต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะงั้นก็แสดงว่าคนที่จะเป็นนักบัญชีเนี่ยก็จะต้องจบบัญชีมาโดยตรงหรือว่าเท่านั้นใช่ไหมคะใช่ค่ะก็คือการทำงานบัญชีเนี่ยเป็นการทำงานที่แบบตรงกับสายงานที่เรียนมามากเลยค่ะก็คือว่าสิ่งที่เราทำก็คือสิ่งที่เราเรียนมาคือถ้าไม่จบบัญชีก็คือไม่เป็นนักบัญชีไม่ได้ไม่มีความรู้ใช่เพราะว่าเราต้องเอาสิ่งที่เราเรียนมาใช้ในการทำงานก็คือมันจะตรงกับสายงานที่เราเลือกเรียนมามากที่สุดเลยค่ะแล้วลักษณะงานของนักบัญชีหรือว่าผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนอะคะถ้าเป็นลักษณะงานของผู้ทำบัญชีก่อนละกันนะคะถ้าเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยก็คือจะมีหน้าที่บันทึกรายการต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับกิจการนั้นๆนะคะก็คือจะบันทึกรายการสรุปสำหรับรอบระยะเวลา1ปีของกิจการนั้นๆว่าแบบมีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายอะไรบ้างรายได้มาจากอะไรบ้างอันนี้ค่ะก็คือจะบันทึกออกมาแล้วผลงานของนักบัญชีที่ออกมาก็คืองบการเงินซึ่งจะแสดงฐานะการดำเนินงานของกิจการในรอบปีนั้นค่ะแต่สำหรับผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยก็คือจะมีหน้าที่มาตรวจสอบงบการเงินตัวนี้ค่ะที่นักบัญชีทำว่าเขาได้จัดทำออกมาเนี่ยถูกต้องตามหลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปหรือเปล่าเราอยากทราบนิดนึงค่ะว่าแล้วงบที่นักบัญชีทำมาแล้วค่ะเราเอามีประโยชน์ยังไงอะคะเอาไปใช้ทำอะไรอะคะก็คืองบการเงินที่นักบัญชีทำมานะคะผู้บริหารเนี่ยจะใช้งบการเงินเนี้ยค่ะในการพิจารณาตัดสินใจดำเนินการธุรกิจในปีต่อไปอย่างเช่นว่าปีนี้กำไรน้อยไปหน่อยไปดูซิเกิดจากอะไรมีค่าใช้จ่ายตัวนี้เยอะไปหน่อยนะเราควรลดค่าใช้จ่ายตัวนี้แสดงว่างบการเงินนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าต้องเอาไปใช้วางแผนของผู้บริหารใช่ค่ะจะใช้สำหรับผู้บริหารระดับสูงในการวางแผนจัดการธุรกิจต่อไปค่ะค่ะก็อยากทราบถึงอุปสรรคค่ะในการทำงานเพราะว่าในทุกการงานนี้ก็ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วนะคะสำหรับผู้สอบบัญชีหรือนักบัญชีค่ะอยากทราบว่ามีประสบปัญหากับอุปสรรคอะไรบ้างคะแล้วคุณมูนาเนี่ยมีวิธีการรับมือกับอุปสรรคนั้นยังไงบ้างคะค่ะก็คือถ้าปัญหาหลักๆเลยเอาเป็นทางด้านนักบัญชีก่อนนะคะถ้าเป็นนักบัญชีเนี่ยปัญหาหลักๆเลยก็อาจจะเป็นเรื่องความกดดันค่ะในระยะเวลางานที่ต้องทำให้เสร็จภายในกี่วันตามกำหนดค่ะอันนั้นก็คือว่าจะแบบเหมือนกดดันว่าแบบ
มันต้องใช้เวลา ต้อง เท่า ทำให้ นี้ ทัน ใช่ต้องทำให้ทันภายใน ค่ะ ระยะเวลา แต่ว่าการวางแผนก็ไม่ยากค่ะ ถ้าเรารู้จักการเหมือนวางแผนที่ดีว่าแบบวันนี้เราควรทำอันที่1อันที่2ให้เสร็จ ค่ะ วันต่อมาเราจะทำอันที่3อันที่4อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราวางแผนให้ดีอ่ะอันเนี้ยมันก็คือไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย เราจะสามารถจัดการกับมันได้แบบง่ายดาย ค่ะ ค่ะ สำ สำหรับ ผู้ตรวจสอบบัญชี ค่ะ ถ้าเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าแบบแค่ไปตรวจเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่เลยนะคะ การไปตรวจเนี่ยคือการที่เราต้องเดินทางไปพบปะกับผู้คน ค่ะ มากมาย คือพนักงานบัญชีแต่ละบริษัทเนี่ยก็คือไม่เหมือนกันเลยแบบ ค่ะ นิสัยใจคอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือปัญหาหลักๆ ก็เลยจะเป็นเรื่องแบบการพบปะผู้คนนะคะ แล้วก็แบบลักษณะการที่เราต้องไปดีลกับลูกค้า เหมือนว่าแต่ละคนก็คือ แตกต่างกันหลากหลาย หลากหลาย อันเนี้ยคือเราต้องมีการรับมีจิตวิทยานิดนึงในการรับมือกับ ค่ะ ลูกค้าแบบ อืม อย่างคนนึงแบบเหวี่ยงวีนมา ค่ะ หรือว่าร้อนมาใส่เราเลยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เราก็คือต้องแบบเหมือนทำใจเย็น ค่ะ แบบเอาน้ำเย็นเข้ารู้ว่าพี่คะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพูดจาอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ก็คือต้องแบบอาศัยจิตวิทยานิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือเคยได้ยินมาว่าเป็นนักผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ อาจจะต้องเหมือนกับว่ากลับดึกหรือนักบัญชีบางทีต้องแบบต้องปิดงบให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วคุณมุนาทำยังไงอะคะสำหรับเรื่องนี้ ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกัน ใช่ถือว่าเป็นปัญหา ใช่ค่ะ เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่เวลามันจำกัดอะค่ะ บางทีเราอาจจะต้องทำงานเหมือนเลยจากเวลางานปกติ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ การทำบัญชีหรือว่าตรวจสอบบัญชีอะค่ะ สมัยเนี้ยมันก็ไฮเทคโนโลยีแล้วอะนะคะ ค่ะ เอกสารต่างๆ หลายอย่างมันก็จะเป็นเหมือนซอฟต์ไฟล์ อืม ที่แบบ ค่ะ สามารถให้เราเนี่ยเอากลับไปนั่งทำที่บ้าน ได้เลย ก็ได้ ค่ะ ก็คือเราก็แค่วางแผนว่าโอเค ถ้างานไหนต้องใช้เอกสารเนี่ยเราก็ทำที่บริษัทลูกค้า ให้เสร็จภายในเวลากี่โมงก็ว่าไปอ่ะถ้าเรา ค่ะ ไม่อยากกลับบ้านดึกก็โอเค6 โมงอ่ะ ค่ะ เราต้องทำให้เสร็จและพอเราคัดออฟจุดนี้ได้ปุ๊บที่เหลือเป็นซอฟต์ไฟล์เราอาจจะแบบ ค่ะ เก็บไปทำที่บ้านต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เพื่อแบบเราจะได้ไม่เดินทางกลับบ้านดึกมาก แล้วก็แบบ ค่ะ ไม่มีอันตรายค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าทำงานหนักมากเลยนะคะ ใช่ เกิน ใช่ เวล อาชีพนี้ก็อาจจะต้องอดทนนิดนึงค่ะ ต้องเป็นอาชีพที่เหมือนกับว่าต้องทุ่มเททั้งร่างกายแรงใจจริงๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเราจะมองนักบัญชีหรือว่าผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ย เห็นได้ว่าทำงานหนักนะคะใช่ไหมคะ แล้วมันมีความสำคัญต่อองค์กรหรือว่าหน่วยงานยังไงบ้างคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าผลงานของนักบัญชีเนี่ยคืองบการเงิน ค่ะ ค่ะ มีความสำคัญก็คือผู้บริหารเนี่ยต้องใช้รายงานอันเนี้ยในการพิจารณาตัดสินใจการดำเนินธุรกิจของเขาว่า ค่ะ จะยังไง แต่สำหรับผู้ตรวจสอบบัญชีก็คือเป็นผู้แสดงความคิดเห็นบนงบการเงินนั้น ค่ะ ว่างบการเงินนั้นน่ะจัดทำถูกต้องตามมาตรฐานและมีความน่าเชื่อถือ ค่ะ ก็เหมือนว่าจะเพิ่มความน่าเชื่อถือในงบการเงินนั้นนะคะ ให้กับบริษัท ให้กับ นั้นๆ บริษัท ด้วย นั้นๆด้วย แล้วก็ ค่ะ สำหรับนักลงทุนหรือว่าผู้ที่ต้องการข้อมูลของบริษัท ค่ะ ก็คือถ้างบการเงินเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะไม่มีความน่าเชื่อถือเท่ากับ ค่ะ งบการเงินที่แนบมาด้วยรายงานของผู้ตรวจสอบบัญชี ค่ะ อันนั้นก็คือจะบ่งบอกได้ว่างบการเงินนั้นน่ะทำถูกต้องนะในมาตรฐานการบัญชีและมีความน่าเชื่อถือ ค่ะ ซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยจะสามารถเอางบการเงินของแต่ละบริษัทเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าทุกงบที่มีผู้ตรวจสอบบัญชีเซ็นน่ะ ค่ะ แสดงว่าเขาจัดทำบนมาตรฐานเดียวกัน ค่ะ เพราะฉะนั้น แสดงว่าเชื่อถือได้ ใช่รายได้หรือค่าใช้จ่ายที่แสดงก็คือรับรู้มาตามแบบเดียวกัน ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนอันนี้หรืออันนี้ดีก็สามารถเอามาเป เพื่ รี อย บ ใช้ เทียบ ใน กั การ น ตัดสินใจของนักลงทุนนั่นเอง ส่วนใหญ่มัน ค่ะ จะเน้นไปทางธุรกิจค่ะถ้าเป็นประมณ แสดงว่าประโยชน์ของส่วนใหญ่เนี่ยคือจะอยู่ในวงการธุรกิจ ใช่ ค่ะ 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 แล้วสำหรับบุคลิกภาพของผู้สอบบัญชีหรือนักบัญชีเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นคนแบบไหนคะ จะต้องมีความละเอียดรอบคอบแค่ไหน หรือว่า ใช่แล้วแบบ จะต้องกระตือรือร้น ตานี่ต้องเป็นตาเหี่ยวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนั้นก็ เพ เกิน ราะแบบบางทีอาจจะรู้ว่าบาทหนึงก็ไม่ได้เลยสักบาทหนึงก็แบบ ใช่ค่ะ ต้องให้แบบ นักบัญชี ไม่ได้เลย มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ สมัยนี้เราก็ยืดหยุ่นมากกว่านั้นแล้ว ไม่ใช่ว่าถ้าขาดไปแบบแค่1 บาทเดี๋ยวต้องเอาเป็น 50 เอาตายกับมัน สตางค์ หรืออะไรเงี้ย อันนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ มันได้ ค่ะ ถูกเปลี่ยนไปแล้วเหมือน ตอนนี้นักบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชีเราเนี่ยค่ะ จะอ้างอิงคำว่าสาระสำคัญ ค่ะ ก็คือถ้าจำนวนเงินที่แบบเล็กน้อยหรือว่าอะไรเงี้ยเรายังละวางได้ค่ะ อาจจะแบบไม่ได้สติ๊กเท่าแบบขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ก็คือแต่ว่าความละเอียดรอบคอบก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ของบุคลิกนักบัญชี แล้วก็ผู้ตรวจสอบบัญชีที่ต้องมี ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ค่ะ เพราะว่า
อย่างที่เมื่อก่อนคนอาจจะคิดว่าบัญชีหรือผู้ตรวจสอบเนี่ยทำงานกับตัวเลขคงไม่ได้พบปะผู้คนหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในการทำงานจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะคือทุกฝ่ายอ่ะไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่ายังไงก็คือต้องมาประสานงานกับทางบัญชีเหมือนแบบถ้าจะเบิกเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโทรมาบอกบัญชีแล้วว่าจะเบิกเงินคือบัญชีเนี่ยพบปะกับผู้คนแสดงว่าเยอะแสดงความคิดที่สมัยก่อนที่ต้องหน้าดำทำเคลียร์อยู่กับกองเอกสารหรือว่าอะไรไม่ใช่เลยเป็นความรู้ใหม่เข้ามาเลยนะคะใช่ค่ะก็คือต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ต้องมีความอดทนนิดนึงแล้วก็เหมือนแบบอดทนแต่ว่าไม่กดดันนะคะคือมันต้องอดทนแต่ว่าแบบผ่อนคลายตัวเองได้ไม่ใช่ไปแบบซีเรียสสติกับมันเพราะไม่งั้นก็คืออาจจะแบบทำให้แบบคล่ำเครียดจนเกินไปแทนที่แบบงานจะเร็วอาจจะแบบกับช้ากว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วการจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะแบบมีกี่ขั้นตอนแล้วก็ต้องไปสอบอะไรที่ไหนยังไงก็คือถ้าจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตนะคะก็จะต้องมีชั่วโมงการทำงานครบ 3,000 ชั่วโมงหลังจากที่เรียนจบมาแล้วอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็คือหลังจากที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยต้องไปสมัครงานเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะแล้วก็ต้องเก็บชั่วโมงการทำงานประมาณ 3,000 ชั่วโมงหรือว่าประมาณ3 ปีค่ะแล้วก็จะต้องสอบผ่านข้อสอบของสภาวิชาชีพทั้งหมด7วิชาค่ะใน7วิชานั้นก็จะประกอบไปด้วยวิชาการบัญชีที่เราเคยเรียนมาในมหาลัยเนี่ยแหละค่ะเป็นบัญชี1บัญชี2แล้วก็วิชาสอบบัญชี1วิชาสอบบัญชี2แล้วก็วิชากฎหมาย1กฎหมาย2แล้วก็วิชาสุดท้ายก็คือวิชาสารสนเทศหรือว่าคอมพิวเตอร์ค่ะค่ะแล้วที่คุณวนาบอกต้องเป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีก่อนกับเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตมันต่างกันยังไงคะก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราสอบมีชั่วโมงฝึกงานครบ 3,000 แล้วก็สอบผ่าน7วิชาแล้วเนี่ยเราจะได้ใบประกาศเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหรือว่าเรียกว่าเป็นได้ CPA เป็นภาษาเรียกกันในวงการว่า CPA ค่ะก็คือมันจะแตกต่างกับผู้ช่วยผู้ตรวจสอบก็คือว่าผู้ช่วยผู้ตรวจสอบเนี่ยก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยเข้าไปตรวจสอบกิจการนะคะว่าเขาทำถูกต้องไหมแต่ว่าไม่มีอำนาจที่จะไปเซ็นรับรองในรายงานได้ว่าเขาทำถูกต้องแต่ว่าผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเท่านั้นที่จะสามารถเซ็นในรายงานที่แสดงความคิดเห็นว่างบนั้นถูกต้องได้แสดงว่าก่อนที่จะเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเนี่ยก็ต้องผ่านการเป็นผู้ตรวจสอบมาก่อนแล้วก็ต้องเก็บทำงานให้ครบ 3,000 ชั่วโมงแล้วก็สอบแสดงว่าเหมือนเอาการเลยกว่าจะได้เป็นผู้ตรวจสอบนี่ก็หนักเลยนะใช้เวลานานมากกว่าจะแก่เลยใช่ไหมคะใช่เพราะว่าข้อสอบมันแอบยากมากเลยนะคะค่ะเหมือนเล่นเกมไต่เลเวลค่ะค่ะมาถึงคำถามนี้นะคะคิดว่าท่านผู้ฟังหลายๆคนอาจจะอยากรู้นะคะถึงเคล็ดลับในการสอบการเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตค่ะว่ามีจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็คุณมุนามีเคล็ดลับยังไงบ้างคะในการที่จะเตรียมตัวสอบค่ะการสอบเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตเนี่ยข้อสอบจริงๆแล้วโดยเนื้อหามันก็จะเหมือนกับข้อสอบในมหาลัยที่เราต้องสอบกันทุกเทอมอยู่แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่าเนื้อหามันอาจจะมารวมกันแบบเยอะในสำหรับ1รายวิชาประกอบกับว่าตอนที่เราสอบเนี่ยเราต้องทำงานเก็บชั่วโมงไปด้วยเพราะฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญที่คิดว่าเป็นประโยชน์ที่สุดก็คือการจัดสรรเวลาที่ดีค่ะว่าแบบเหมือนเราควรจะทำงานจนถึงเวลาเท่านี้หลังจากนั้นเราควรมีเวลาที่จะมาอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมสอบในวิชานั้นๆที่เราลงไปอะค่ะก็คือถ้าเราแบ่งเวลาได้ถูกต้องมีเวลาที่จะอ่านหนังสือเนี่ยประกอบกับประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่เราสามารถทำข้อสอบได้แล้วอย่างนี้คุณมุนามีวิธีการจัดสรรยังไงคะเพราะต้องทั้งงานด้วยสอบด้วย ครอบครัวด้วยพักผ่อนด้วยโอ้โหเยอะมากเลยค่ะใน24 ชั่วโมงนี่คือใช้เต็มแน่นเลยใช่ไหมคะใช้เต็มแม็กชีวิตเกินร้อยไม่ทำงานแบบ8 วันค่ะก็ต้องถ้าอย่างสมมุติว่าในการสอบเนี่ยค่ะมันจะมีหลายช่วงใน1ปีเหมือนว่าใน1ปีเนี่ยจะมีให้สอบ3ครั้งเราก็ต้องมาดูแล้วว่าวางแผนว่าครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยครั้งไหนน่าจะเป็นช่วงที่งานเราเนี่ยน้อยที่สุดเหมือนงานเราช่วงนั้นเนี่ยกำลังแบบเบาบางเราก็อาจจะไปลงสอบครั้งนั้นแล้วก็เหมือนตอนช่วงนั้นก็คือเวลางานเนี่ยก็อาจจะแบบทำเสร็จปุ๊บจบแล้วก็มานั่งอ่านหนังสือเวลาที่เหลือก็มานั่งอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบค่ะอันนี้ก็จะประมาณแสดงว่าต้องเตรียมตัวลงหน้าเป็นปีเลยใช่ใช่ไหมคะต้องวางแผนคาดการณ์เรียนจบมาแล้วก็ต้องมาเป็นอีก3ปีแล้วก็ต้องไปสอบอีกนะคะด้วยความที่งานหนักแบบนี้ทุกคนก็คงเคยได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะว่ารายได้ของนักบัญชีเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากมันจริงมากน้อยแค่ไหนคะคุณมุนา
ค่ะก็จริงนะคะสำหรับเรื่องรายได้เนี่ยจากที่ได้สัมผัสมาเองก็คือมันสูงมากจริงๆถ้าแบบเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นในระดับที่เราเริ่มต้นทำเลยเหมือนว่าจบปริญญาตรีปุ๊บแล้วก็เข้าทำงานเลยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเรทรายได้กับอาชีพอื่นๆเนี่ยอาชีพเนี้ยถือว่ามีเรทรายได้ที่สูงพอสมควรค่ะก็คือถ้าเป็นนักบัญชีเนี่ยเรทรายได้จะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 18,000 ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบผู้ตรวจสอบผู้ช่วยผู้ตรวจสอบเนี่ยเรทรายได้จะอยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 22,000 เลยทีเดียวแต่ถึงเงินเดือนเยอะแต่ก็ดูงานที่คุณวนาได้พูดมาก็หนักเอาการนะคะเหมาะสมกับเงินเดือนก็แสดงว่านักตรวจสอบบัญชีเนี่ยมีเงินเดือนสูงกว่านักบัญชีกันสิคะใช่ค่ะโอ้อยากเป็นนักบัญชีกันอยากเป็นนักบัญชีหรือนักตรวจสอบบัญชีกันคะเนี่ยแล้วสำหรับการเรียนบัญชีอะคะคุณวนาคิดว่าการเรียนบัญชีเนี่ยให้อะไรกับเราบ้างคะก็ให้หลายอย่างเลยนะคะในเรื่องที่แบบเราได้เรียนมาเนี่ยมันบางเรื่องก็คือสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มันทำให้เราเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบกับการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็เหมือนรู้จักการวางแผนการใช้ชีวิตเพราะว่าเหมือนเราต้องจัดสรรเวลาให้เป็นอะค่ะก็คือจากที่เราเรียนมาแล้วก็จะรู้จักการวางแผนใช้ชีวิตได้ดีเลยทีเดียวค่ะค่ะอยากทราบเกี่ยวกับคือทุกอาชีพเนี่ยจะต้องมีจรรยาบรรณใช่ไหมคะเราอยากทราบค่ะว่านักบัญชีหรือผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะจะต้องมีจรรยาบรรณในการทำงานอาชีพนี้ยังไงบ้างคะถ้าจรรยาบรรณหลักๆเลยของผู้ตรวจสอบบัญชีก็คือต้องมีความเป็นอิสระกับบริษัทที่เราตรวจสอบอะค่ะเหมือนมีความเป็นกลางและความเป็นอิสระด้วยถ้าเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีใช่ไหมคะใช่ค่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเราจะตรวจสอบบริษัทนึงเนี่ยเราเนี่ยต้องไม่ถือหุ้นบริษัทนั้นหรือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรเลยกับผู้บริหารของกิจการหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าคุณพ่อเราเป็นหุ้นส่วนไม่ใช่หุ้นส่วนคุณพ่อเราเป็นเหมือนเจ้าของกิจการแล้วให้ลูกมาทำตรวจสอบบัญชีอย่างเงี้ยจะไม่สามารถทำได้เพราะอะไรอะคะเพราะว่ามันจะขาดความเป็นอิสระเพราะว่าเหมือนกับว่าอาจจะหัวกันหรือเปล่าหรือเห็นใช่อาจจะแบบรู้เห็นกันว่าเป็นคุณพ่อเซ็นเลยหรือเปล่าไม่ได้ตรวจเลยไม่ได้ตรวจจริงอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าจะต่างกับนักบัญชีตรงที่ว่าถ้านักบัญชีเนี่ยคุณพ่อเป็นเจ้าของกิจการลูกเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักบัญชีของกิจการนั้นได้ใช่ค่ะค่ะแล้วคุณมูนามีเป้าหมายในอนาคตยังไงบ้างคะในการทำอาชีพเนี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เพิ่งทำงานมาประมาณ2 ปีถ้าจะตั้งเป้าหมายก็คือน่าจะตั้งใจเก็บชั่วโมงฝึกงานให้ครบ 3,000 ชั่วโมงแล้วก็สอบให้ผ่านให้ได้ใบ CPA อะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราได้ใบ CPA มาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆใบปริญญาใบหนึ่งที่เหมือนเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราว่าแบบยูแบบมีความสามารถอะไรอย่างนี้3 ปีที่ผ่านมา3 ปีที่ผ่านมาเหมือนเป็นความภูมิใจของเราอย่างหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็คือเหมือนมันอาจจะเป็นแบบเหมือนใบบอกที่ดีในการที่เราจะไปเริ่มต้นหรือทำอะไรอย่างถ้าสมมติว่าคุณจบบัญชีมาอย่างเดียวก็ยังดูแบบก็จบบัญชีโอเคเกียรตินิยมก็เหมือนกับคนอื่นที่เขาจบกันใช่แต่ว่าถ้าคุณมีแบบใบ CPA ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาดูเก่งอ่ะเหมือนกับว่ากว่าจะได้ CPA มันต้องผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะได้ใช่ไหมคะประมาณนั้นก็อาจจะแบบเป็นเหมือนตัวช่วยในการอาจจะหาเวลาหางานมองหางานทำอื่นๆต่อไปใช่ไหมคะใช่ก็จะเป็นตัวช่วยได้สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณมุนาฝากข้อคิดให้ท่านผู้ฟังที่สนใจอยากจะเรียนบัญชีหรือว่าจบมาเรียนจบแล้วก็อยากจะเป็นนักบัญชีอะไรให้กับท่านผู้ฟังหน่อยค่ะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาชีพเนี่ยต้องเจอกับอะไรหลายๆอย่างทั้งแรงกดดันทั้งผู้คนทั้งตัวเลขอะไรมากมายก็อยากจะให้คนที่อยากจะเป็นนักบัญชีหรือผู้ตรวจสอบเนี่ยตั้งใจแล้วก็อดทนในการเรียนหรือว่าการทำงานนะคะเพราะว่าอาชีพเนี้ยมันสามารถให้อะไรกับคุณได้หลายอย่างจริงๆทั้งความรอบคอบการวางแผนชีวิตคือคุณสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆด้วยค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะแนวอาชีพนักบัญชีหรือว่านักตรวจสอบบัญชีของคุณมุนามีมิตรกิจดิฉันเชื่อว่าพี่ๆน้องๆของเราที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะคงจะได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ได้เปิดมุมมองหรือว่าความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับอาชีพนักบัญชีหรือว่าผู้ตรวจสอบบัญชีกันเลยก็ว่าได้
เพื่อพอเรารู้มีความรู้เหล่านี้แล้วเราก็จะสามารถมีการวางแผนในอนาคตทั้งในเรื่องของการเรียนการเตรียมตัวหรือว่าการทำงานทัศนคติต่างๆ ต่อสายงานอาชีพนี้ได้เป็นอย่างดี เหมือนกับว่าเป็นเหมือนข้อมูลให้กับน้องๆเนอะ ใช่ ในการที่จะเลิกเรียน หรือว่ากำลังเรียนอยู่แล้วแบบเฮ้ยจะเป็นนักบัญชีหรือนักตรวจสอบบัญชีดี ใช่เหมือนก็เป็นความรู้จริงจากเป็นผู้มีประสบการณ์โดยตรง ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการแนะแนวอาชีพนะคะ ก็ได้หมดลงแล้วค่ะอินชาอัลลอฮ์นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะหากเป็นพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ รายการแนะแนวอาชีพของเราก็จะมาค้นหาอาชีพที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะคะ แต่จะเป็นอาชีพอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันค่ะ ทุกวันอาทิตย์ถึงวันพุธนะคะ เวลาเดิมค่ะ 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ ทางคลื่นวิทยุรัฐสภา 87.5 เมกะเฮิรตซ์หรือทางเว็บไซต์ www.parliament.net ค่ะ หรือ www.thaislamcenter.com ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอับบารอดบุญมั่นค่ะ และคุณนุรไอนีรอมาลีนะคะ พร้อมทั้งแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณมูนามีมิตรกิจค่ะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์